ดีFCทุกคนครับวันนี้พี่อิทซาวพาพี่น้องมาดูเครื่องเสียงที่ร้านครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านผมเองนะครับมาดูชุดเครื่องเสียงมือสองนะครับวันนี้มีเข้ามา1 รายการนะครับแล้วก็จะเป็นชุดตู้ลำโพงที่เป็นตัวนี้ก็จะเป็นออเดอร์18 นิ้วครับตัวนี้เป็นมือสองนะครับนี่ครับรอยการใช้งานนะครับตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับเซตนี้ก็ไม่แพงครับสำหรับพี่ๆเพื่อนที่ผ่านไปผ่านมาแถวหนองบุญมากครับมารับได้เลยใบละ1,300ครับ18 นิ้วเป็นออเดอร์ครับผมตัวนี้เป็นขอบเหล็กนะครับพี่ๆก็เส้นทางนี้เลยครับเนี่ยเส้นทางหนองบุญมากหนองกี่นางรองนะครับเส้นนี้เส้นฝั่งนี้ก็จะเข้าโคราชครับฝั่งนี้ก็จะมาทางหนองกี่นางรองนะครับที่ร้านก็ติดปั๊มปตทครับรวมมิวสิกวันนี้อยู่ที่ร้านรวมมิวสิกหนองบุญมากครับผมนี่เลยนะครับอันที่2ครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นตู้เปล่าเหมือนกันนะครับตัวนี้ใส่18 นิ้วครับ18 นิ้วคู่ครับทรงก็คล้ายๆ B1000 นะครับนี่ครับแต่ไม่มีขอบเหล็กครับตัวนี้ก็เป็นขอบพลาสติกแต่ไม้เข้าหนาครับตัวนี้ไม้แน่นหนา20 มิลเลยเป็นเพื่อนพี่ที่หาอยู่ครับตู้เอาไปใช้กับรถแห่หรือไปใช้ตามหน่วยงานต่างๆครับเข้ามาดูได้ครับตัวนี้ได้ใบละ1,000ครับนี่ครับเอารถมาใส่เอาเด้อพี่น้องครับตัวนี้จะหนักนะแต่ช่วยกันยกได้ครับแต่อันนี้จะเบาครับมีขอบเหล็กตัวนี้สวยครับเอาไปเก็บสีนิดหน่อยครับพี่ไปรับงานเครื่องไฟได้เลยครับนี่งานอิเล็กโทรนคาราโอเกะนี่ครับ4x4สวยวันนี้มาดูพิเศษของวันนี้ครับนี่เลยครับพิเศษวันนี้ก็จะเป็นชุดมินิครับได้เข้ามาให้พี่ๆเพื่อนดูครับว่ามันเป็นของใหม่หรือของมือสองเนาะนี่ครับไม้ก็จะเป็นไม้อัดเดี๋ยวนะครับเหมือนไม้อัดชานอ้อยครับนี่ครับก็ไม่ควรเปิดตากฝนนะครับนี่ครับแต่มีสีเคลือบอย่างหนาอย่างดีแน่นเปี้ยครับผมนี่ดูความใหม่ของเขาครับความใหม่ของตู้นะนี่ครับตัวนี้เป็นออเดอร์นะครับดอกข้างในเป็นอบอ้อมครับใหม่เอี่ยมครับผมดอกแข็งปุ๊บยังไม่ได้นวดเลยฮะตัวนี้เป็น15 นิ้วครับ15 นิ้วไม้ก็น่าจะ18 มิลครับตัวนี้หนาครับใหม่เอี่ยมครับดูความใหม่ครับฝุ่นยังไม่มีเกาะเท่าไหร่ครับเจ้าของเขาดูแลดีครับตัวนี้นะน่าจะเปิดช่วงปีใหม่แล้วก็ปิดฝาไม่ใช่ผ้าคลุมเอาไว้เนาะนี่ครับดูตะแกรงครับใหม่จริงๆครับเพื่อนๆครับใหม่จริงๆครับท่านใดที่หาอยู่เด้อชุด2x2ครับตัวนี้เป็นปากแหลมแล้วก็ดอกไม่แน่ใจครับแต่แบรนด์เขาเป็นนี่ครับสนิมยังไม่มีเลยครับใหม่แบบใหม่จริงๆครับนี่ครับเงาแวบเลยครับนี่ครับหัวจรวดเงาแวบเลยพี่เพื่อนได้ไปชุดนี้ครับคุ้มครับคุ้มเพราะอะไรครับเพราะ1และราคาครับราคาผมขายเป็นราคามือสองนะครับเรามาดูด้านหลังครับใหม่ไม่ใหม่มาดูครับนี่ครับหัวสเปคคอนยังเงาอยู่เลยเงาเวฟครับพี่น้องครับเป็นสเปคคอนครับสายลำโพงครับผมนี่ครับก็มีเปื้อนบ้างนะเป็นบางเส้นนะนี่ครับแต่สเปคคอนนี่ครับพวกขอบพวกมุมเนี่ยเป็นใหม่จริงครับใหม่แบบแทบจะตู้ไม่ได้เคลื่อนย้ายครับผมตู้รักษาเนาะตัวนี้เป็นชุด2x2ครับนี่ครับพี่วินเพื่อนที่ได้ชุดนี้ไปคุ้มครับคุ้ม1ตู้ใหม่ครับ12 นิ้วแล้วก็15 นิ้วเป็นออเดอร์ครับเป็นตู้ออเดอร์เขาเรียกว่าอะไรออเดอร์6ไหมนี่ครับออเดอร์6นี่ครับนี่มาดูเครื่องครับนี่ครับใหม่ครับฝุ่นแตะนิดเดียวครับมีฝุ่นนิดเดียวตัวนี้เป็นขยายนะครับขยายแรงครับตัวนี้น่าจะฝั่ง800 วัตต์เต็มครับข้างละ800 วัตต์ครับผมเป็นของตัวนี้ครับ A1 ครับผม PA รุ่น PA 7000นะครับอันที่2ก็จะเป็นคอร์สนี่ครับตัวนี้ก็เป็นคอร์สยี่ห้อ DBX ครับผมใหม่ครับ
แล้วก็ปลั๊กไฟไมค์เอียมพร้อมกล่องนะครับนี่ครับตัวนี้ก็มาพร้อมตัวนี้โลโก้เข้ามาพร้อมแหลกไม้ครับผมนี่ครับไม้แบบใหม่มากครับพี่น้องแล้วก็ตัวนี้นี่ครับมิกเซอร์ครับเคปเลอร์นะครับเคปเลอร์การใช้งานก็แทบจะไม่มีร่องรอยอะไรเนี่ยมีฝุ่นนิดเดียวครับนี่ครับฝุ่นนิดเดียวครับตัวนี้ก็เป็น4ช่องนะครับแล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ในตัวครับผมนี่ครับสัญญาณเข้าก็มีทั้งบลูทูธแล้วก็ USB นี่เลยนี่คือสัญญาณออกนะครับนี่ครับฝุ่นก่อนนิดเดียวครับธรรมชาติของการเดินทางของเครื่องนะครับหิ้วไปหิ้วมาเอาใส่รถก็มีฝุ่นเกาะบ้างครับแต่ถามว่าใหม่มากเลยครับผมพี่เพื่อนที่หาอยู่เด้อนี่ครับพี่เพื่อนที่หาอยู่ท้ายรายการครับอยู่ที่หนองบัวมากโคราชครับ16500นะครับพร้อมเสิร์ฟเลยครับ16,500ครับเหมือนใหม่ครับนี่ครับซื้อเองไม่ได้ราคานี้นะครับผมซื้อเองจะไม่ได้ราคานี้อาจจะได้แพงกว่านี้หรือถูกกว่านี้แต่ว่าไม่ดีเท่าตัวนี้แน่นอนครับนี่ครับใครดีใครได้ครับผมตืดมาเลยครับหลังไมค์มาเลยนะครับ0862483774นะครับรวมมิวสิกหรือว่าอีทซาวครับผมนี่เลยครับวันนี้ก็ปีใหม่แล้วก็ขอขอบคุณ FC พี่เพื่อนที่เข้ามาติดตามรวมมิวสิกเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามอยู่ตลอดแล้วก็คอยคอมเมนต์เข้ามานะครับพี่เพื่อนอาจารย์เครื่องเสียงหรือว่าอยากจะมีข้อมูลรายละเอียดดีๆแนะนำเพื่อนๆ FC ที่ชื่นชอบเครื่องเสียงกลางแจ้งก็คอมเมนต์นะครับคุยกับ FC ของเราได้เลยครับผมนะครับวันนี้ครับเราอยู่ที่นี่ครับรวมมิวสิกน้องบุญมากครับผมนี่เลยครับเจอชุดนี้สุดท้ายมาตรงนี้นิดนึงครับมาดูตรงนี้ครับผมมาดูตู้18นิ้วครับ18นิ้วตัวนี้ก็จะเป็นหน้าเปิดเป็นหน้าเปิดคล้ายB1000ครับไม้ก็จะเป็นตัวนี้คล้ายๆมันก็จะเป็นแนวตู้บริษัทเนาะมีหูจับด้านข้างนี่ครับผมนี่ครับตัวนี้ก็ดอกทั้มครับดอกทั้มเป็นโครงหล่ออย่างดีนะครับ1,200 วัตต์1,200 วัตต์แล้วก็เป็นตัวนี้เป็นตู้นะครับของเจ้านี้เป็นดีเคนนะครับเป็น12นิ้วข้างบนก็จะเป็นแหลมตอง8นะครับ NPE 12นิ้วแหลมตอง8เซตนี้ท่านใดที่มองหาอยู่นะครับ 15,000 บาทนะครับตัวนี้เป็นของใหม่เหมือนกันครับแต่ราคาไม่เหมือนชุดนู้นที่แนะนำนะครับไม่เหมือนกันเพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่มีราคาแล้วก็ตู้คุณภาพสูงชุดหนึ่งครับที่มีราคาสูงตัวนี้มีตะแกรงครับนี่ครับผมถอดดอกให้พี่เพื่อนดูเนาะท่านใดที่หาอยู่ครับตืดเลยนะครับทักเข้ามาได้ที่รวมมิวสิกเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับน้องบุญมากครับผมหรือว่าอีทซาวครับนี่ครับวันนี้เอาชุดลำโพงชุดคุณภาพดีๆมาให้เพื่อนที่กำลังมองหาอยู่นะครับเอาไว้ร้องไว้เล่นไปสนุกสนานรับงานนะครับแล้วก็มาดูตัวนี้ครับผมตัวนี้เป็น Power Mix นะครับ Power Mix ของ Pro Eurotech ครับมี8ช่องสัญญาณเข้าครับผมนี่ครับทั้งแจ็คโฟน XLR ไมค์กิ๊กครับตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์แท้ครับลองแล้วเอฟเฟกต์แท้เสียงดีมากถือว่าดีมากครับเสียงเอฟเฟกต์แล้วก็มีสัญญาณ EQ นะครับแยก2ช่องทางนะครับแยกซ้ายขวาได้เลยการใช้งานก็ง่ายๆครับตามช่องนี้ครับมีปุ่มวอลลุ่มนะครับให้เราปรับเกณฑ์นะครับมีไฮมีมิดมีโลนะครับนี่ครับมีเอฟเฟกต์นะครับนี่ครับสัญญาณก็จะอยู่ที่พี่น้องใช้งานเนาะผมคิดว่าทุกคนน่าจะ
พอใช้ได้รู้จักกันหมดแล้วแหละนะครับอยู่ที่ความถนัดของพี่น้องแล้วกันนะครับ มาดูด้านหลังตรงนี้บ้างนะครับของ Power Mic ตัวนี้กำลังขับอยู่ที่550 วัตต์ครับนี่ครับ2ช่อง4 Channel นะครับช่อง4ช่องครับสำหรับต่อเอาออกไปที่ตัวลำโพงนะครับปลั๊กไฟครับผมแล้วก็มีพัดลมระบายความร้อนภายในเครื่องสวยงามครับมิกเซอร์เป็น Power Mic ครับนี่เลยตัวนี้ไม่เยอะครับตัวนี้อยู่ที่ 8,500 บาทครับก็เป็นตัวใหม่นะครับเป็นตัวเดี๋ยวว่าเป็นตัวโชว์หน้าร้านเนาะตัวนี้เพื่อนที่หาอยู่ครับเอาไปใช้งานนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับพร้อมจัดส่งให้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับอันไหนดีๆอันไหนสวยๆนะครับก็อยากเอามาให้ FC ได้ดูแล้วก็ได้เอาไปไว้ใช้กันเนาะที่บ้านหรือว่าไปไว้รับงานนะครับนี่ครับหรือพี่เพื่อนผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาดูหรือเข้ามาทักที่หนองบุญมากได้ครับอีสาวนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับยินดีรับใช้นะครับถ้าท่านใดที่ไม่มีรถมาขนมาก็ยินดีส่งให้นะครับก็คิดตามระยะทางเนาะคิดตามระยะทางที่ขนส่งแล้วกันนะครับก็ไม่ไปไกลในเขตโคราชนะครับรอบๆพอได้อยู่ครับอันนี้กับผมก็ขอบคุณมากครับผมที่ทุกคนเข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาเป็นเพื่อนแล้วก็สนใจในเรื่องเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับเดี๋ยววันไหนได้ออกไปข้างนอกเนาะนะครับจะมีวิดีโอหรือมีคลิปให้เพื่อนได้ดูกันอยู่เรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม